มุมบ้านลานสวน EP นี้ก็นำเสนอสาระดีๆเกี่ยวกับการดูแลต้นไม้ในสภาพแวดล้อมและภูมิอากาศที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละฤดูกาลซึ่งพืชก็ต้องการการดูแลเอาใจใส่ที่ไม่เหมือนกันเนื่องจากปัจจัยที่เปลี่ยนไปของทั้งอุณหภูมิปริมาณน้ำฝนและความชื้นในอากาศรวมถึงทิศทางของแสงแดดนั่นจะเป็นเหตุผลว่าทำไมเมื่อฤดูกาลเปลี่ยนการดูแลจึงต้องเปลี่ยนตามไปด้วยปกติแล้วเราควรรดน้ำอย่างน้อยวันละครั้งในตอนเช้าแต่หากเป็นในหน้าแล้งที่เครื่องปลูกแห้งเร็วก็อาจลดเพิ่มในช่วงเย็นได้อีกรอบช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการรดน้ำตอนเช้าคือช่วงที่มีแดดอ่อนตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาไปจนถึง 8 นาฬิกาในฤดูร้อนไม่ควรรดน้ำในขณะที่อุณหภูมิสูงหรือแดดร้อนจัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเที่ยงหรือบ่ายเพราะจะทำให้ใบลวกไหม้ได้หากไม่สะดวกรดในช่วงเช้าจะเปลี่ยนมารดในช่วงบ่ายก็ควรทำระหว่างเวลา 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาหรือก่อนที่แสงแดดจะหมดไปและควรไล่น้ำค้างในสายยางทิ้งก่อนทุกครั้งเพื่อให้แน่ใจว่าน้ำที่ค้างอยู่จะไม่ร้อนจนเป็นอันตรายต่อพืชได้ทั้งนี้การรดน้ำในช่วงเย็นหรือค่ำน้ำจะระเหยช้าและมีความชื้นสะสมอยู่ตามซอกหรือกาบใบรวมถึงในดินนั้นอาจนำมาซึ่งเชื้อราโรคพืชได้อีกทั้งการรดน้ำในช่วงเวลาเย็นหรือค่ำก็จะดึงดูดหอยทากให้เข้ามากัดกินต้นไม้ในสวนของเราในเวลากลางคืนด้วยเช่นกันสำหรับกล้วยไม้พื้นเมืองของไทยตระกูลเอื้องสายเมื่อเข้าสู่ฤดูร้อนก็จะเริ่มทิ้งใบและเตรียมแทงตาดอกหากได้น้ำมากจนเกินไปตาดอกก็จะเปลี่ยนเป็นต้นอ่อนหรือที่เรียกว่าตะเกียงแทนฤดูฝนมักไม่พบปัญหาพืชขาดน้ำตรงกันข้ามกับพบว่าพืชได้รับน้ำมากจนเกินพอดีหากปลูกลงดินก็ให้มันสังเกตว่ามีน้ำขังรอบโคนต้นหรือไม่หากมีก็ให้ทำทางระบายน้ำและนำดินมาพูนที่โคนต้นให้สูงขึ้นส่วนพืชที่ปลูกลงในกระถางและใช้จานรองก็หมั่นสังเกตดูว่าหากมีน้ำขังในจานรองเกินกว่า2 วันก็ควรระบายน้ำทิ้งหรือนำออกจากจานรองสำหรับพืชหายากและไม้สะสมราคาแพงอาทิบอนสีหน้าบัวใบก็ควรย้ายที่ปลูกหรือทำหลังคาคลุมกันฝนจะดีกว่าตลอดจนพืชอวบน้ำตระกูลซักคิวแลนต์อย่างเช่นกุหลาบหินกระบองเพชรไปจนถึงแอฟริกันไวโอเลตกระทั่งผักสวนครัวที่ปลูกในกระถางเมื่อเจอฝนติดต่อกันหลายวันรากก็มักจะเน่าง่ายด้วยเช่นกันส่วนในฤดูหนาวสภาพอากาศที่หนาวเย็นทำให้พืชต้องการน้ำและธาตุอาหารในปริมาณที่น้อยลงส่งผลทำให้การสังเคราะห์แสงและกระบวนการผลิตคลอโรฟิลน้อยตามลงไปด้วยเมื่อคลอโรฟิลมีน้อยใบของพืชก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองสีแดงหรือสีส้มตามสภาพอากาศนั่นเองในแต่ละฤดูกาลพืชจะต้องการธาตุอาหารเลี้ยงต้นมากน้อยแตกต่างกันออกไปฤดูร้อนที่มีสภาพอากาศร้อนอบอ้าวต้นไม้จะลดการคายน้ำด้วยการปิดปากใบดังนั้นการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบจึงควรทำในช่วงเช้าที่อากาศยังไม่ร้อนจัดหรือเปลี่ยนมาให้ปุ๋ยทางรากแทนจะดีกว่าฤดูร้อนเป็นฤดูที่พืชจะใช้พลังงานและเจริญเติบโตได้เร็วหากได้ปุ๋ยที่เหมาะกับแต่ละชนิดของพืชอย่างสม่ำเสมอควรหมั่นพรวนดินให้โปร่งเพื่อให้น้ำสามารถซึมสู่รากได้ง่ายขึ้นทั้งนี้ความชื้นในดินที่เหมาะสมก็จะช่วยละลายธาตุอาหารในปุ๋ยพืชจึงดูดซึมไปเลี้ยงต้นได้ง่ายฤดูฝนฤดูนี้ปุ๋ยมักถูกชะล้างไปกับน้ำฝนได้ง่ายทำให้สิ้นเปลืองและพืชได้รับธาตุอาหารที่น้อยกว่าที่ควรจะเป็นแต่ยังอาจมีความยุ่งยากในการวางแผนให้ปุ๋ยแก่พืชด้วย
ราะหากเป็นวันที่ฟ้าคลึ้มพืชก็จะสังเคราะห์แสงและนำธาตุอาหารไปใช้ได้น้อยส่วนในวันที่ฝนตกธาตุอาหารที่ให้แก่พืชก็มักจะถูกน้ำฝนชะล้างไปเสียส่วนใหญ่นั่นเองดังนั้นหากต้องการให้ปุ๋ยแก่พืชก็ควรพิจารณาสภาพอากาศประกอบหรือหากเป็นปุ๋ยละลายน้ำก็ควรเติมสารจับใบลงไปด้วยเพื่อช่วยป้องกันการถูกน้ำฝนชะล้างสำหรับการให้ปุ๋ยทางดินในฤดูฝนอาจใช้วิธีฝังกลบเพื่อป้องกันไม่ให้ปุ๋ยไหลไปกับน้ำฝนอีกทั้งในน้ำฝนยังมีธาตุไนโตรเจนปริมาณมากการให้ปุ๋ยที่มีธาตุไนโตรเจนแก่พืชเพิ่มเข้าไปอีกอาจทำให้พืชบ้าใบต้นอ่อนแอไม่ให้ดอกและเกิดโรคใบเน่าได้ง่ายทั้งนี้ก่อนจะหมดฤดูฝน1 เดือนแนะนำให้เร่งบำรุงและใส่ปุ๋ยแก่พืชเพื่อให้พืชมีอาหารสะสมที่เพียงพอที่จะใช้ในช่วงพักตัวตลอดช่วงฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงฤดูหนาวเมื่ออุณหภูมิลดต่ำลงพืชส่วนใหญ่ก็จะพักตัวหรือโตช้าการให้ปุ๋ยในช่วงฤดูนี้จึงไม่มีความจำเป็นมากเหมือนในฤดูร้อนหรือฤดูฝนการใส่ปุ๋ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งปุ๋ยเคมีในปริมาณที่เท่าเดิมก็มักจะตกค้างในดินและทำให้ดินเค็มได้เพื่อเป็นการป้องกันปัญหาดังกล่าวอาจเปลี่ยนมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ประเภทปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักหรือน้ำหมักชีวภาพแทนเพราะปุ๋ยอินทรีย์จะมีความเข้มข้นที่น้อยกว่าปุ๋ยเคมีและสามารถย่อยสลายได้ง่ายกว่านั่นเองแต่หากพื้นที่ทำการเกษตรอยู่ในที่สูงที่มีอากาศหนาวเย็นการบำรุงพืชด้วยธาตุอาหารเสริมโดยเฉพาะอย่างยิ่งสังกะสีก็จะช่วยให้พืชสามารถทนทานต่อสภาพอากาศที่หนาวเย็นได้ดียิ่งขึ้นขอบคุณที่รับชมโปรดกดติดตามและรับชมสาระดีๆเพิ่มเติมได้ที่ในช่องกันนะครับ